ดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้คลิปนี้เราจะมาทำครีมจากสารสกัดของดอกมาโลกันนะคะมาโลเป็นดอกไม้ตระกูลชบาค่ะแถมยังมีฤทธิ์ช่วยรักษาความชุ่มชื้นให้กับผิวหนังช่วยบำรุงผิวพรรณให้ดูสดใสดูเปล่งปลั่งผิวไม่แห้งกร้านดูแลสุขภาพดีอีกทั้งยังมีสารต้านอนุมูลอิสระสูงคงความอ่อนเยาว์ให้ผิวและนอกจากนี้มาโลยังมีฤทธิ์ในการช่วยต้านการอักเสบลดการระคายเคืองสามารถใช้เป็นยารักษาโรคผิวหนังที่มีสาเหตุมาจากเชื้อรากรากเลื่อนและแก้อาการผดผื่นคันหรือผิวหนังเป็นตุ่มได้เป็นอย่างดีด้วยนะคะสำหรับวิธีสกัดน้ำมันนะคะแนะนำให้เข้าไปดูคลิปก่อนหน้านี้นะคะมาโลไม่ใช่สวยแต่รูปนะคะแถมสรรพคุณยังเยอะแยะมากมายเลยค่ะเรามาเริ่มลงมือทำตัวครีมบำรุงผิวหน้าผิวพรรณกันเลยค่ะอันดับแรกเตรียมชามผสมที่สะอาดมาเลยค่ะวัตถุดิบตัวแรกที่เราต้องการนั่นก็คือเจลว่านหางจระเข้เลยค่ะสำหรับเจลว่านหางจระเข้ก็มีสรรพคุณเยอะแยะมากมายสำหรับผิวพรรณนะคะช่วยรักษาความชุ่มชื้นให้กับผิวหนังแถมยังช่วยรักษาฝ้ากระให้จางลงได้ด้วยนะคะแถมยังป้องกันแสงแดดได้ด้วยค่ะท่านผู้ชมสรรพคุณเยอะแยะมากมายนะคะจะใช้เจลว่านหางจระเข้แบบไหนยี่ห้อไหนก็ได้ค่ะสำหรับวันนี้แขกจะใช้เจลว่านหางจระเข้อยู่ที่ประมาณ2ช้อนโต๊ะค่ะครีมนี้แขกเคยทำใช้มาก่อนแล้วนะคะเป็นครีมที่ใช้ดีมากๆทำให้ผิวพรรณนุ่มนวลนุ่มรื่นแล้วก็ขาวใสด้วยค่ะเพราะว่ามาโลนี้นะเขาช่วยทำให้ผิวขาวใสผิวนวลใสนะคะท่านผู้ชมพอเราได้เจลว่านหางจระเข้มาแล้วนะคะเราก็มาดูวัตถุดิบตัวต่อไปเลยค่ะนั่นก็คือนางเอกของเรานั่นเองค่ะก็คือน้ำมันสกัดจากดอกมาโลนั่นเองค่ะน้ำมันสกัดนะคะสามารถทำเก็บไว้ทีเยอะๆได้นะคะท่านผู้ชมวันนี้แขกใช้เจลว่านหางจระเข้2ช้อนโต๊ะอันดับแรกเราก็ค่อยๆทยอยใส่น้ำมันจากสารสกัดดอกมาโลลงไปทีละ1ช้อนโต๊ะแล้วก็คนผสมให้เข้ากันก่อนนะคะคนผสมกันไปเรื่อยๆให้น้ำมันสารสกัดดอกมาโลเข้ากับเจลว่านหางจระเข้ได้เป็นอย่างดีสัดส่วนไม่มีตายตัวนะคะสัดส่วนไม่มีตายตัวคุณสามารถลดหรือเพิ่มได้ค่ะถ้ารู้สึกว่าครีมเหนียวข้นไปสามารถเติมน้ำมันลงไปได้เรื่อยๆแต่ถ้ารู้สึกว่าเหลวเกินไปคุณก็สามารถเติมเจลว่านหางจระเข้ได้ค่ะอันนี้ตัวครีมยังข้นไปแขกก็จะเติมน้ำมันจากสารสกัดดอกมาโลลงไปอีก1ช้อนโต๊ะค่ะเมื่อเติมลงไปแล้วเราก็คนผสมให้เข้ากันอีกครั้งแต่วันนี้สัดส่วนวันนี้นะคะแขกจะใช้สัดส่วนเท่ากันคือเจลว่านหางจระเข้อยู่ที่ประมาณ2ช้อนโต๊ะแขกก็จะใช้น้ำมันอยู่ที่2ช้อนโต๊ะเหมือนกันค่ะท่านผู้ชมเมื่อใส่น้ำมันไปแล้วก็คนสัดส่วนให้เข้ากันเลยค่ะคนส่วนผสมค่ะคนส่วนผสมให้เข้ากันเป็นอย่างดีค่ะคนให้ตัวครีมเด้งฟูขึ้นมานะคะคนไปเรื่อยๆใจเย็นๆค่ะดอกมาโลมีสรรพคุณเยอะแยะมากมายสำหรับผิวพรรณนะคะท่านผู้ชมสำหรับคนไหนที่ผิวแห้งเนี่ยเหมาะมากเลยค่ะแล้วก็ทำให้ผิวขาวผ่องนวลแบบเป็นธรรมชาติด้วยค่ะจริงๆแล้วครีมตัวนี้แขกทำใช้มาก่อนแล้วนะคะเคยลงครีมพอกหน้ากับสารสกัดดอกมาโลให้ท่านผู้ชมไปแล้วนะคะแต่มันเป็นครีมพอกหน้าเมื่อพอกไปแล้วต้องล้างออกแต่ครีมตัวนี้ทาไปแล้วไม่ต้องล้างออกเลยค่ะเมื่อเราคนผสมเข้ากันดีแล้วนะคะเราก็มาดูวัตถุดิบตัวต่อไปเลยนะคะท่านผู้ชมค่อยๆคนผสมให้เข้ากันนะคะไม่ต้องไปตีแรงค่ะวัตถุดิบตัวต่อไปนั่นก็คือคอลลาเจนนั่นเองค่ะสำหรับสรรพคุณของคอลลาเจนก็ช่วยเพิ่มความแข็งแรงและยืดหยุ่นให้กับชั้นผิวหนังนะคะแถมยังป้องกันฝ้ากระจุดด่างด
นอกจากนี้ยังเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของระบบไหลเวียนโลหิตโดยเฉพาะหลอดเลือดเล็กช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของหลอดเลือดอันนี้ถ้าเป็นคอลลาเจนสำหรับทานนะคะแต่สำหรับผิวพรรณนี้นะเขายังช่วยยับยั้งการสร้างเม็ดสีเมลานินทำให้ผิวขาวกระจ่างใสขึ้นด้วยนะคะทำให้ผิวขาวกระจ่างใสอย่างเป็นธรรมชาติวันนี้แขกจะใส่คอลลาเจนอยู่ที่5 หยดค่ะเมื่อเราใส่คอลลาเจนไปแล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันอีกครั้งค่ะคนจนกว่าส่วนผสมทั้งหมดจะเข้ากันดีนะคะท่านผู้ชมสำหรับครีมพอกหน้าจากสารสกัดดอกมานโรนะคะใครยังไม่ได้รับชมนะคะเข้าไปรับชมคลิปที่ลงไปก่อนหน้านี้ได้นะคะเมื่อคนส่วนผสมเข้ากันดีแล้ววัตถุดิบตัวต่อไปเลยค่ะนั่นก็คือวิตามินซีนั่นเองค่ะท่านผู้ชมสำหรับวิตามินซีก็มีประโยชน์เยอะแยะมากมายสำหรับผิวพรรณเลยนะคะวันนี้ใครจะใส่วิตามินซีอยู่ที่5 หยดนะคะท่านผู้ชมวิตามินซีเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่มีประสิทธิภาพสูงช่วยปกป้องเซลล์แถมยังเสริมภูมิต้านทานและช่วยบรรเทาอาการภูมิแพ้เนื่องจากวิตามินซีมีคุณสมบัติสำหรับคนที่ทานนะคะแล้วก็ยังช่วยสร้างคอลลาเจนเพื่อซ่อมแซมเนื้อเยื่อต่างๆในร่างกายชะลอความแก่และลดการเกิดริ้วรอยแห่งวัยด้วยนะคะแถมยังช่วยป้องกันโรคหลอดเลือดออกตามไรฟันด้วยนะถ้าสำหรับใครที่ใช้แบบกินแต่วันนี้เราใช้แบบคอสเมติกนะคะท่านผู้ชมวิตามินซีก็มีประโยชน์เยอะแยะมากมายวิตามินซีเราก็ใช้5 หยดเท่ากันกับคอลลาเจนเลยค่ะเมื่อใส่วัตถุดิบลงไปครบแล้วนะคะคนส่วนผสมให้เข้ากันดีคนจนกว่าตัวครีมจะเด้งฟูขึ้นมาสวยนะคะคนจนฝ่าจะได้เนื้อครีมที่เนียนสวยเลยค่ะท่านผู้ชมค่อยๆคนไปใจเย็นๆนะคะครีมตัวนี้สามารถทำในปริมาณที่มากๆได้นะคะเพราะว่าตัวครีมเนี่ยสามารถเก็บได้นานถึง 4-5 เดือนนะคะในอุณหภูมิห้องโดยที่ไม่แช่ตู้เย็นเลยล่ะค่ะจะเห็นว่าเนื้อครีมสวยมากๆเลยนะคะเนื้อครีมแบบเป็นเงาวับเลยค่ะเมื่อคนส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะคะหากระปุกแก้วที่สะอาดนะคะหากระปุกแก้วที่สะอาดมาใส่เก็บไว้ใช้เลยค่ะวิธีทำไม่ยุ่งยากนะคะท่านผู้ชมทำไม่ยุ่งยากค่ะทีนี้เราก็มาดูวิธีใช้กันเลยนะคะว่าวิธีใช้กันแบบไหนนะคะครีมตัวนี้นะคะไม่ใช่แค่ทาอย่างเดียวนะคะยังเป็นตัวที่ช่วยผัดเซลล์ผิวได้เป็นอย่างดีค่ะนะคะเห็นไหมคะว่าเนื้อครีมเนียนสวยมากๆเลยค่ะเนื้อครีมสวยแล้วก็พอทาไปแล้วทำให้ผิวนุ่มรื่นมากๆเลยตื่นเช้ามาไปส่องกระจกดูหน้าขาวนวลผ่องมากเลยค่ะแนะนำให้ทุกคนทำใช้เลยค่ะดอกมานโรก็หาได้ง่ายนะคะเป็นตระกูลของดอกชบาแม้กระทั่งดอกชบาแบบที่เมืองไทยมีก็สามารถนำมาสกัดน้ำมันได้นะคะท่านผู้ชมเป็นดอกไม้ตระกูลเดียวกันเลยค่ะวิธีใช้ไม่ยุ่งยากเมื่อทำความสะอาดผิวให้เรียบร้อยแล้วนะก็ทาครีมนี้ลงไปเลยค่ะทาให้ทั่วใบหน้าและลำคอนะคะวันนี้แขกจะทากับหลังมือให้ดูนะคะเมื่อทาไปแล้วนะค่อยๆนวดด้วยปลายนิ้วนวดไปเรื่อยๆเพื่อช่วยให้ตัวครีมซึมซับเข้าไปสู่ผิวได้เร็วค่ะนวดไปเรื่อยๆนะคะท่านผู้ชมนวดจนกว่าเขาซึมซับเข้าไปแล้วนะเขาจะเป็นตัวเหมือนสครับผิวเลยค่ะตัวสครับเซลล์ที่ผิวหนังที่ตายแล้วออกมานะคะท่านผู้ชมถ้าถามว่าเมื่อเขาผัดเซลล์ผิวที่ตายแล้วออกมาแล้วอย่างนี้มันจะชุ่มชื้นผิวได้ยังไงแต่ขอบอกเลยนะคะเขานะเห็นไหมเขาสครับผิวเราออกมานะคะทำให้เซลล์ผิวที่ตายแล้วหลุดลอกออกมาถึงทำให้หน้าเราขาวใส
แล้วก็เขาจะทิ้งน้ำมันนะคะที่เราใส่ไปน้ำมันสารสกัดดอกมาโลไว้บนผิวของเรานะคะทำให้ผิวชุ่มชื้นมากๆเลยค่ะแนะนำให้ทุกคนทำใช้เลยค่ะสำหรับน้ำมันที่เหลือนะคะคุณสามารถเอาไปผสมครีมทาหน้าที่คุณใช้อยู่เป็นประจำหรือว่าครีมทาผิวที่คุณมีที่ใช้อยู่เป็นประจำแล้วนำไปทาผิวได้เลยค่ะทำให้ผิวขาวใสอย่างเป็นธรรมชาติทำให้ผิวนุ่มรื่นมากๆเลยนะคะน้ำมันสกัดของดอกมาโลหรือดอกชบามีประโยชน์เยอะแยะมากมายอย่างที่เราคนไทยคิดไม่ถึงนะคะสำหรับพี่น้องคนไทยหาดอกมาโลไม่ได้ใช้ดอกชบามาสกัดเลยค่ะเป็นดอกไม้ตระกูลเดียวกันนะคะถ้าหากว่าเข้ามารับชมคลิปนี้แล้วเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางเพจด้วยนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ทางเพจลงไปค่ะขอบคุณที่รับชมค่ะสวัสดีค่ะ